เหลืองๆมานู่นตัวแรกบอกว่าตัวนี้วางไว้บนเออตัวมีพิษได้เอามาใส่ไว้เนี่ยเอามาแล้วนี่สลิดอ่ะมีตัวอ้อยนะนี่เอาเฮ้ยสงสัยเมาอีกแล้วเมาอีกรอบแล้วแต่ว่าเบิ่งผลงานครับพี่น้องลงจกเลยนะลงจกเลยตักน้ำออกมาเลยเทโจกเลยเขาจะคอยมาคัดเอาน้าเทใส่นี่เลยเดี๋ยวจะหยิบเอาทีหลังเทโจกเลยนั่นแหละครับน้ำเราอยู่เราขัดปลาเก๋าออกพี่น้องเดี๋ยวเขามาเบิ่งผลงานปลาเก๋านะครับเอาขาเอาเนี่ยเป็นตะกร้าเลยครับวันนั้นเขามาน้ำเนาะคนนี้เอาคนน้ำออกเกี่ยวไหมนะนี่ครับเก่าครับขัดใส่เอาเลยครับเหมือนน้ำกันนี่หางเหลืองก็มีเนาะนะเนาะตาไม่ผิดป่ะนี่ตาไม่ผิดครับบอกให้ปล่อยกับบ่ปล่อยปล่อยกับบ่ปล่อยป่าบ่มีราคาป่าไม่ผิดดิป่าเงี้ยป่ากินบ่ได้แค่พูดมีเงินซื้อรถสั่ง1,200เลยซื้อเนื้อวัดจิ้มจุ๊บนึกว่าตีกองทัพปลาเก๋าแล้วมาให้ซื้อกินบ่ซื้อดอกเมื่อกินไม่ได้แต่มันแพงมาทีอยากปลาเก๋าไอ้บ้างภาพนิ่งเลยนะ1 2แคปชั่นครับยังกับว่ายังคนน้อยแต่ยังก็เรียนน้อยแต่100%น้าถ่ายของคืนนี้ป่าไม่ผิดนี่แหละครับผลงานเพิ่นบอกว่ามือใหม่เล่นไหนน่ะเอาเดี๋ยวถ่ายเดียวให้วันครับวันเอาเดี๋ยวจะมีคลิปละได้ภูมิใจบ่น่ะใจเยอะครับม้วนคือจังตั้งใจไว้บ่ว่าลังเจอไปเรื่อยไงก็เสียเวลาน้ำใหญ่ไม้ก็ไปเทื่อละครึ่งชั่วโมงก็มีธรรมดาเอาอีลีหาลังเจอนี่เพราะว่าเด่นนักทีม้วนก็ไปหาเล่นปลาสากอีกปลาสากนี่ผมแทบสิบ่ตกเลยแล้วน้ำไหลเนาะน้ำมันไหลเขาต้องเบิ่งเหตุการณ์ปลาสากเขาตุ่มนี่ผมนอนรับที่เทิงเรือหมดเลยเพราะงานปลาสากกับผู้ไว้ปลาเก๋าคลิปล่าสุดปลาสากตกเกือบ200ปลาสากก็200ยังได้ก็พอกันคลิปหน้าได้ครับฝากติดตามน้ำไม่ได้ครับผมทีมงานบอวิ่งครับเราจะไปเบิ่งคลิปแรกๆต้นๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปอาจจะยาวแน่แต่ก็มวนอยู่ครับเบิ่งผู้ใดง่ายท้องง่ายใส่แต่เบิ่งติดตามคลิปหน้าได้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ